ยายามแล้วค่ะหนูพยายามจะสวยมันก็สวยได้สักนิดละสวยให้มากใจของน้องแค่บ้าแต่ก็ต้องทำท่าในหัวใจหลงเธอก็ไปได้ก็ความไม่สนใจอยากหัวใจเธอพูดเท่ากับดาราจ้าเป็นผู้ที่เฟซตัวจริงคือคำถามใจไอ้ที่ไม่ขอไม่ได้ขอไม่ได้น้ำได้บอกคนโสดจ้า one two three มาบอกมาดิค่ะจะมาจะสักอย่างอยู่เป็นสาวอะไรแค่เธอก็บอกดูอยากบอกมาดิค่ะแม่น้องทาอยู่บอกมาดิค่ะสู้ยังมาหูในสติมีคำว่ารักเธอเก็บไว้ในนิชามันพร้อมจะหักอยากบอกรักมากได้เป็นส่วนมาเดินเราเป็นคนบอกใจเมื่อนี้ฉันได้น้องฉันได้น้องฉันได้น้องก็พอโอ้โหพี่กุ๊กไก่บอกว่าชอบท่านี้มากเลยหลงเธอก็ไปได้ก็ความไม่สนใจอยากหัวใจเธอพูดเท่ากับดาราจ้าเป็นผู้ที่เฟซตัวจริงคือคำถามใจไอ้ที่ไม่ขอไม่ได้ขอไม่ได้น้ำได้บอก no yeah บอกมาดิค่ะจะมัวจะมองจะสักอย่างอยู่เป็นส่วนลำพังแล้วเห็นก็จะขอบอกบังดูอยากขอมาดิค่ะแม่น้องทาอยู่ว่าปานนี้น่ะสู้ยังมาหูในสติมีคำว่ารักเธอเก็บไว้ในลิ้นชักมันพร้อมจะหักอยากบอกรักมากแต่เป็นส่วนมาโดนพร้อมเป็นคนบอกเปิดใจเมื่อนี้ฉันได้น้องฉันได้น้องฉันได้น้องก็ขอน้องเดี๋ยวเข้ามาพวกเราในช่วงนี้แล้วกันนะครับคนโสดในค่ำคืนนี้โสดส่งเสียงหน่อยว่ารู้จักไม่ขออะไรมากในช่วงนี้แล้วกันนะครับเอาเป็นว่ามีเอวใช้เอวมีตัวสายตูด everybody ยาวไปช่วงนี้กับเราดาวเรืองบานครับที่กันชื่นใจไอ้ชัดลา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 เลยเลยคำลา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 เลยเลยน้องลายอยู่ในดวงใจดูเป็นคนสายจะเป็นคนขายสิใจว่าน้องคนหน้าตาเป็นล้อคืออายมันละมันเธอเด้น้องเป็นคนเทใจมันเซสิขอเป็นแฟนน้องลา
ใครมากับเพื่อนไม่ได้มากับแฟนส่งเสียงหน่อยครับคนโสดจ้ารถบ่มีน้ำมันอาจที่เฮานัดกันอยู่ว่าจังสี่จังสานี่อายขอโทษในหลายรถบ่มีน้ำมันอายหาเงินบ่ทันคันสิขออีแม่ก็อยากตั้งแต่เล่าให้ชายเอวครับผมชายเอวหยุดโอ้ยชะลาดับชัดโอ้ยหยุดบ่แม่นอายบ่ฮักน้องลาคนงามเข้าใจอายดำแต่มันไปบ่ได้เงินที่แม่เอาให้ไว้ไปโรงเรียนแต่ซื้อกระดานวาดเขียนกับแถวสิบ่พอใส่อินเทอร์เน็ตก็ยังให้ผู้แชร์ไวไฟให้เข้าใจแน่เด้อน้องลาวันเสาร์นี้ขอเลื่อนไปก่อนอย่าเฝ้ารอให้เข้าใจตรงกันชัดโอ้ยชัดมารักมีน้ำมันอันที่เฮานัดกันอยู่ว่าจังสี่จังสาให้อายขอโทษหลายๆรักบ่มีน้ำมันอายหาเงินบ่ทันคันสิขออีแม่ก็อยากตั้งแต่เล่าให้รักบ่มีน้ำมันบ่แม่นอายเศร้าหักอายคือฮอดบ่ได้แต่มันไปบ่ได้ปัญหาระดับศาสตร์น่ะมันจึงเป็นแพ้หลายโอ้ยเว้าแล้วอยากอายผู้สาวน้อยมอไซค์ทำไมไฟหน้าใหญ่เหลือเกินรถบ่มีน้ำมันเอ้ยถูกใจมือกีตาร์มากเลยเอ้ยเอาไปไปเฮ้ยวันเสาร์นี้ก็เลื่อนไปก่อนอย่าเฝ้ารอให้เข้าใจตรงกันชัดรถบ่มีน้ำมันอันที่เฮานัดกันอยู่ว่าจังสี่จังสาให้อายขอโทษหลายๆรถบ่มีน้ำมันอายหาเงินบ่ทันมันสิขออีแม่ก็อยากตั้งแต่เล่าให้รถบ่มีน้ำมันบ่แม่นอายเศร้าหักอายคือฮอดบ่ได้แต่มันไปบ่ได้ปัญหาระดับศาสตร์น่ะมันจึงเป็นแพงหลายโอ้ยบอกแล้วอยากอายผู้สาวน้อยสาวใหญ่ก็ไปบ่ได้ย้อนยอมระบบมีนั่นมา